จากพายุโซนร้อนปลาบึกได้พัดออกจากประเทศไทยไปแล้วนะคะก็พี่เจษก็เลยอยากจะขับรถไปสำรวจที่ภาคใต้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้4 โมงครึ่งนะคะฟ้าก็ยังรู้สึกมืดๆนะคะเพิ่งจะ4 โมงเย็นเองนะคะ4 โมง 13 นาทีแต่ฟ้ามืดนะคะก็สวัสดีค่ะพี่เจษเองนะคะก็กำลังจะขับรถไปสำรวจนะคะภาคใต้ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่พายุปลาบึกนะคะพัดออกจากประเทศไทยไปแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะซึ่งบรรยากาศเวลาประมาณ4 โมงเย็นเนี่ยนะคะเพิ่งจะ4 โมง 13 นาทีเองนะคะแต่ว่ามืดเหมือน6 โมงเย็นเลยค่ะค่ะเพื่อนๆก็ดูนะคะฝนตกนะคะเป็นฝนแบบพรำๆนะคะพรำๆอะค่ะอันนี้4 โมงเย็นนะคะแต่ฟ้ามืดเหมือน6 โมงเย็นเลยนะคะก็มีฝนตกอย่างเงี้ยตลอดทางเลยนะคะเป็นฝนพรำๆนะคะนั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าคืบหน้าอย่างไรนะคะจะทำคลิปให้ดูอีกนะคะเดี๋ยวยังไงขอตัวตั้งใจขับรถก่อนนะคะ